ลิปนี้มาชวนทุกคนทำมินิมัฟฟินบลูเบอรี่ครัมเบิลค่ะมัฟฟินเนื้อนุ่มอบอวลด้วยกลิ่นหอมเนื้อเค้กนุ่มฉ่ำหวานกำลังดีกัดไปเจอบลูเบอรี่ทุกคำใครชอบมัฟฟินลองทำสูตรนี้รับรองไม่ผิดหวังไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะเริ่มจากการทำครัมเบิลก่อนใส่ส่วนผสมของแป้งสาลีอเนกประสงค์และน้ำตาลคนให้เข้ากันจากนั้นก็ใส่เนยลงไปจะใส่เป็นเนยเค็มนะคะถ้าเพื่อนๆใช้เนยจืดก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะจากนั้นคนส่วนผสมของแป้งน้ำตาลและเนยให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ก่อนต่อไปเราก็มาร่อนแป้งไว้ค่ะก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็ผงฟูร่อนแป้งรวมกันไว้แล้วก็พักไว้ก่อนต่อไปเราก็มาเริ่มทำส่วนผสมกันเลยขั้นตอนแรกก็คือเราจะตีไข่กับน้ำตาลให้ขึ้นฟูจะใส่เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน1ฟองใส่น้ำตาลทรายลงไปตามด้วยเกลือแล้วก็กลิ่นวานิลาเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันจนได้สีอ่อนลงขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะใช้ตะกร้อมือก็ได้นะคะจากนั้นก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมค่ะต่อไปก็ให้เปิดสปีดความเร็วต่ำใส่เนยละลายลงไปตามด้วยน้ำมันจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวเพื่อนๆจะใช้น้ำมันคาโนราหรือน้ำมันพืชก็ได้ค่ะใส่ไปจนหมดแล้วก็ตีต่อให้เข้ากันเมื่อตีจนเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมขั้นตอนต่อไปใส่โยเกิร์ตตามด้วยนมสดจากนั้นใช้ตะกร้อมือหรือใช้เครื่องตีให้เข้ากันโยเกิร์ตจะใช้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะส่วนนมก็ใช้เป็นนมสดรสจืดเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วต่อไปก็ให้เราใส่แป้งค่ะแป้งที่ร่อนทิ้งไว้ในขั้นตอนแรกตักมาแล้วก็ผสมจะตีหรือว่าใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันก็ได้ทยอยใส่แป้งลงไปทีละน้อยโดยเหลือแป้งไว้เล็กน้อยเพื่อผสมกับบลูเบอรี่เมื่อใส่แป้งลงไปหมดแล้วเราก็จะหยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมจากนั้นตีส่วนผสมหรือคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนำแป้งที่เหลือมาคลุกเคล้ากับบลูเบอรี่วันนี้จะใช้เป็นบลูเบอรี่แบบแช่แข็งก่อนนำมาใช้ก็ให้บลูเบอรี่ละลายจากน้ำแข็งแล้วก็พักไว้ให้เสด็จน้ำก่อนเทบลูเบอรี่ลงไปในส่วนผสมแล้วก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นเราก็จะนำไปตักใส่ถ้วยวันนี้เราจะทำเป็นแบบไซส์มินิใส่ถ้วยคัพเค้กขนาดประมาณ5เซนสูตรนี้จะทำได้11ถ้วยค่ะแต่ละถ้วยหนักประมาณ 40-43 กรัมจากนั้นโรยบลูเบอรี่ไว้ด้านบนตามด้วยครัมเบิลที่เราทำไว้ในขั้นตอนแรกปริมาณมากน้อยตามชอบเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะนำเข้าอบอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศด้วยนะคะอบที่อุณหภูมิ180องศาใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ20นาทีหรือจนกระทั่งสีเหลืองสวยเมื่อครบเวลาก็เปิดเตาลองเช็คสุกด้วยการใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็คือสุกแล้วจากนั้นยกเค้กออกจากเตาแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นมัฟฟินบลูเบอรี่สูตรนี้เนื้อนุ่มหอมอร่อยทำง่ายมากๆเนื้อเค้กมีความนุ่มฉ่ำของบลูเบอรี่กัดไปคำไหนก็เจอบลูเบอรี่ครัมเบิลกรุบกรอบหอมอร่อยเพื่อนๆที่ชอบทำมัฟฟินหรือชอบเค้กบลูเบอรี่ลองทำมัฟฟินบลูเบอรี่สูตรนี้ดูใส่ถ้วยขนาดมินิกำลังดีขนาดกำลังน่ารับประทานเลยค่ะถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ